การใช้แอปพลิเคชันนะคะตามคลิปนี้จะเป็นการใช้แอปพลิเคชันในระบบ iOS นะคะวิธีการดาวน์โหลดนั้นเข้าไปที่ App Store นะคะและพิมพ์คำว่า Snore Lab ค่ะจะขึ้นมาตัวแรกเลยนะคะหลังจากนั้นกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะหลังจากที่ดาวน์โหลดนะคะจะได้ไอคอนขึ้นมาชื่อ Snore Lab ค่ะกดเข้าไปนะคะนี่จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะขั้นต้นจะเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันนะคะว่าแอปนี้คืออะไรเราก็กด continue ต่อไปได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นบอกวิธีว่าการใช้งานของแอปพลิเคชันนะคะเราควรจะคว่ำหน้าจอลงแล้วก็เสียบสายชาร์จไว้ตลอดเวลาขณะที่ใช้แอปพลิเคชันค่ะกด enable microphone ค่ะก็คือการเปิดไมโครโฟนนั่นเองค่ะให้ทางแอปรับเสียงของเราได้อันนี้จะเป็นแนะนำแอปเบื้องต้นนะคะแนะนำให้อ่านนะคะเพื่อทำความเข้าใจกับการใช้แอปพลิเคชันนะคะจะได้ใช้แอปพลิเคชันได้อย่างถูกต้องค่ะอันนี้จะเป็นการลิงก์กับ iPhone นะคะกด Start เพื่อเริ่มใช้งานแอปพลิเคชันได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นการขึ้นแจ้งเตือนนะคะก็แล้วแต่เราว่าจะกดแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนนะคะอันดับแรกเลยค่ะจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็กดที่ Time to Sleep ค่ะ Time to Sleep นะคะคือหลังจากที่เราตั้งค่านะคะเราจะหลับภายในกี่นาทีนะคะก็ขึ้นกับว่าแต่ละคนนะคะสามารถหลับได้ช้าหรือเร็วแค่ไหนนะคะก็ตั้งเวลาตามความสะดวกเลยค่ะตั้งเวลาเสร็จนะคะกด back ออกมานะคะแล้วก็มาดูที่ factor ค่ะปุ่ม factor นะคะจะเป็นการเซตเกี่ยวกับว่าก่อนนอนนั้นเราทำอะไรมาบ้างนะคะก่อนหน้านี้น้ำหนักเท่าไหร่เราได้ดื่มแอลกอฮอล์ไหมหรือว่าทานอาหารหนักแค่ไหนนะคะก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของเรานะคะหลังก่อนการใช้แอปพลิเคชันค่ะก็จะเป็นการกินกาแฟก่อนนอนหรือเปล่าหรือว่าเคยป่วยมาก่อนไหมหรือว่าไม่นอนบนเตียงเนี้ยค่ะแล้วก็เซตตามกิจวัตรประจำวันของเราก่อนที่จะมาใช้แอปเลยค่ะหลังจากนั้นกดคอนเฟิร์มนะคะหลังจากกดคอนเฟิร์มนะคะเราก็กดสตาร์ทได้เลยค่ะและตัวแอปนะคะจะบอกว่าอย่าลืมที่จะคว่ำหน้าจอแล้วก็เสียบสายชาร์จแบตตลอดเวลานะคะไม่งั้นเครื่องก็จะดับขณะที่ใช้งานค่ะแล้วกดโอเคค่ะหลังจากตื่นมานะคะเราก็จะเปิดแอปแล้วก็เจอหน้าจอนี้นะคะอันนี้จะเป็นกราฟเสียงนะคะของเราตลอดทั้งคืนที่เรานอนมานะคะ Active Time นะคะคือเวลาการนอนทั้งหมดหรือว่าเวลาการใช้แอปของเรานั่นเองค่ะก็คือ9ชั่วโมง51นาทีนะคะ Snoring นะคะคือเปอร์เซ็นต์ของการกรนที่แอปจับได้นะคะภายใน9ชั่วโมง51นาทีนะคะเราได้กรนไป 30% นะคะซึ่งSnore Score นะคะก็คือสกอร์ในการกรนนะคะก็คือ25คะแนนเลยค่ะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะอันนี้เป็นรายละเอียดในการใช้แอปนะคะแต่ว่าก็ต้องทำการอัปเกรดนะคะเวอร์ชันซึ่งก็ต้องมีการเสียตังค์ด้วยนะคะซึ่งใครที่อยากใช้แอปจริงๆจังๆก็ต้องจำเป็นที่จะต้องจ่ายตังค์ด้วยค่ะและแอปนี้นะคะยังมีฟังก์ชันพิเศษนะคะคือการฟังเสียงแบบจริงจังนะคะก็คือตรงตัวกราฟค่ะสังเกตได้เลยนะคะว่ากราฟจะมีสีเขียวสลับสีเหลืองค่ะส่วนสีเหลืองนั้นคือส่วนที่เราเสียงกรนของเรานะคะเมื่อซูมเข้าไปดูนะคะช่วงเวลาตี 2จะเห็นเป็นสีเหลืองค่ะ
เมื่อกี้ก็คือเสียงกลนตอนช่วงเวลาตี 2นะคะช่วงกลนหนักๆนี่จะเป็นช่วงตี 3 ถึงตี 4นะคะก็จะเห็นว่าช่วงเวลาตี 4นะคะเป็นช่วงที่กลนเสียงดังมากเลยค่ะและช่วงที่กราฟสูงที่สุดนะคะจะเห็นว่าเป็นช่วง6:15 นาทีค่ะเราลองมาฟังกันเลยค่ะนี่ก็คือพอประมาณนะคะเป็นเสียงกลโดยพอประมาณค่ะก็คือเป็นเสียงที่ค่อนข้างชัดนะคะโดยเสียงจากการใช้แอปก็จะประมาณนี้แหละค่ะครับสำหรับแอป Sonolab นะครับที่ได้ใช้ไป1 คืนเนี่ยก็ผลออกมาพบว่ามีการนอนกลนประมาณ 4% ซึ่งเมื่อคืนก็นอนไปประมาณ7 ชั่วโมงครับซึ่งแอปนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาเนี่ยจะสรุปเป็นผลออกมาเลยว่าเนี่ยอุปนิสัยเนี่ยของเราเนี่ยมีการนอนกลนมากน้อยเพียงไหนแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเรานอนหลับลึกมากหรือเปล่าเขาก็จะเนี่ยครับบันทึกมาเป็นคลื่นเสียงทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเรามีอาการนอนกลนควรจะปรับปรุงตรงไหนมากกว่าครับมันมีตรงนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองมาใช้แอปดูเพราะว่าทำให้เรารู้ถึงลักษณะการนอนของเราครับแล้วก็สามารถแมเนจหรือว่าดูแลเรื่องสุขภาพได้ถ้าเกิดมันนอนกลนมากเกินไปเราอาจจะต้องพบหมอแอปก็จะช่วยถึงจุดนั้นครับแอป Sonolab นะครับเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยวิเคราะห์การนอนกลนของเราได้นะครับผมลองใช้แอปนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าดีมากมันเป็นแอปที่เตือนด้วยนะครับว่าเรานอนกลนแต่ละคืนเนี่ยครับเรานอนกลนมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะครับอยากให้ลองใช้กันค่ะก็จากการใช้แอป Sonolab นะคะก็ตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกลไหมแล้วกลดังแค่ไหนก็พอได้ใช้แอปนี้นะคะก็ได้รู้ว่าเราอ่ะกลในช่วงเวลาไหนบ้างแล้วก็เวลาไหนที่กลดังบ้างแล้วก็จะสามารถเอามาแก้ไขแบบสุขภาพของการนอนของเราได้ค่ะแล้วก็มันก็ทำให้เราเนี่ยแบบได้รู้ว่ากลางคืนตอนกลางคืนที่เรานอนเนี่ยเราเป็นยังไงแล้วก็ได้รู้แบบว่าตอนนอนเนี่ยมันมีเสียงอะไรมารบกวนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้สุขภาพการนอนของเราดีขึ้นค่ะแล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาเพิ่มได้